ช่เราทำหน้าอร่อยด้วยนะลูกเขาถ่ายเอามือลองหน่อยฮะไปดูกรอบพี่กรอบได้ไหมมีนกด้วยกลัวเหรอกลัวไหมมันเป็นสีแบบสีมะฮอมสีมะฮอมแล้วอย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวอย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวลองกินหมูปิ้งกับข้าวเหนียวโอเคไหมคะอร่อยมากโอเคไหมคะจ้ะมานั่งนี่ไหมมาเอ็มเหมือนพี่มานั่งพี่มานั่งนี่นั่งบนนั่งบนตักปลานั่งไหมนั่งตักแม่ไหมนั่งแบบนี้มานั่งด้วยกันพี่มานั่งฝั่งนี้นี่อลิมานั่งฝั่งนี้ลินั่งโอเคไหมอันนั้นขยับมาได้ป่ะไม่ได้
อื่นให้หนูทำอะไรอ่ะพี่โหตัวซุปอยู่ไหนพี่โหใส่แล้วค่อยตักลงไป4-5 ช้อนไปโอเคได้ใส่ผักอันนี้ใช่ไหมยอมถือให้มาโอเคอย่างนี้ใส่ถุงไหนนะเราค่อยปิดฝาปิดฝาเนาะปิดฝาเลยว้าวกำลังเดือดเลยปะใส่เลยโอเคดูไปเนาะหมดเลยพริกบดใส่ใช่พอดมนิดหอมปะเดี๋ยวเอางี้ต้องตักก่อนเดี๋ยวตักให้มันต้องเค็มอีกหน่อยปะเกลือหน่อยแล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยนะอะไรอ่ะนั้นก็สีสดดีเนาะทำไมเวลาเรากินที่บ้านแล้วมันเดี๋ยวรอปิดแป๊บบรรยูนช่วยมากร้อนแข็งติดไปละมันแข็งติดไปมันเหนียวหน่อยโอเคนั่งเลยลูกนั่งเดี๋ยวน้ำซุปกระจุยเอาวางให้แม่ก่อนไปดูซิป๊าทำอะไรไปอาลีเอาไปให้ป๊าให้แม่ก่อนขอบคุณค่ะเอาให้พี่มังด้วยป๊าเดี๋ยวนี่ต่อนี่ตักค่อยป้าช่วยได้ละมาโอเคมังกี้ให้มังกี้ก่อนนะแกล้งกินนะไม่กินจริงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่บ้านมันทำกินได้ไม่รู้ได้ปะเปียกหมดละกินได้น้ำตะไคร้ชิมดูอันนี้กินไหมหวานไหมลองหน่อยก็หวานดีนะเนี่ยอร่อยเหมือนกันนะโอเคไหมโอเคแต่มันเผ็ดทำตามมาหน่อยพี่มังชอบซุปไหมลูกกินแล้วโอเคไหมเหนียวไปคืนมันน่าจะสมัยนี้อันนี้นั่งขัดสมาธินั่งได้ไหมทั้งยังไม่เป็นอร่อยไหมขยับเข้ามาพี่ขยับเข้ามาแม่ฉีกให้ไหมแม่ขยับ
อืม อร่อยนะที่รัก จ้าเลยค่ะ พี่โอดูตัวน้อยกินนะ